ณตอนนี้พลังรวมของผมอยู่ที่33ล้านวันนี้เราจะมาลดพลังรวมของเราแต่จะทำให้ทีมของเราเก่งขึ้นอย่างมหาศาลเพื่อเตรียมตัวให้กับสงครามกิลด์ในรอบชิงชนะเลิศครั้งที่3นี่ก็เป็นสงครามกิลด์ครั้งที่3แล้วนะครับแล้วกิลด์หงิดก็ไม่เคยได้แชมป์ในสงครามกิลด์สักครั้งเลยเย้ในสงครามกิลด์ครั้งแรกถึงเราจะปกป้องศูนย์ใหญ่กิลด์ของเราเอาไว้ได้แต่เราก็แตกพ่ายอยู่ดีเพราะสมาชิกกิลด์หงิดมิสามารถยึดโรงงานไว้ได้เลยทำให้แพ้แต้มกิลด์ไปสงครามกิลด์ครั้งที่2กายหงิดก็โดนท็อปเซิร์ฟรุมตีจนแตกเพราะงั้นในสงครามกิลด์ครั้งที่3เราต้องเตรียมตัวกันหน่อยแล้วครับทุกคนแผนในสงครามกิลด์วันพรุ่งนี้ผมจะลงมาปกป้องโรงงานไว้1โรงงานและผมก็จะต้องปั้นทีมหลักของผมให้ PVP โหดที่สุดเท่าที่จะทำได้ในตอนนี้เพื่อที่จะได้เพิ่มโอกาสในการปกป้องโรงงานให้ได้มากที่สุดโดยเราจะมาเทสความโหดในการ PVP ของเรากับคุณลุงกันนะครับเพราะพลังรบของคุณลุงเนี่ยสูสีกับท็อปเซิร์ฟของเซิร์ฟ13ที่เรากำลังจะเจอเลยเดี๋ยวเรามาดูทีมหลักกายหงิดก่อนที่จะอัปเกรดให้โหดขึ้นกันนะครับเทสกับคุณลุงเลยครับผมท้าไปเลยครับ40เพชรมาแล้วครับทีมของคุณลุงเปิดก่อนทั้งทีมเปิดมาด้วยระเบิดปืนจากกลจากเจนอครับผมยิงใส่ทีมของไงครับผมชาร์จปืนใหญ่มาระเบิดปืนจากโกยิงมาเปรี้ยงเท่าไหร่ครับทีม2ล้านดาเมจลดไปถึง1ตัวนั่นคือโบรอการโดอีกเขตกลับไปแล้วก็ยุงร่าง2เขาปาดมาใส่การโดไกยินที่มีเลือด2หลอดจู่โจมพิมตาปุ๊บปั๊บทีเดียวแตกเลยครับผมการโดไกยินเริ่มมาก็เหลือ4ตัวแล้วก็ลูกเตะราชันจากโบรอนใส่กิโลแต่ว่ายุงดันแตกนะครับผมโอ้โหแตกตัวหน้าทะลุ1ตัวหลังถึงเจนอสของใจนะครับผมระเบิดปืนจากกลสวนไปยิงมายิงกลับไม่โกงเยี่ยมป้องตัด2ล้านดาเมจแรงกว่า10ล้านนะครับผมลดไปถึง4ตัวเจนอสติดไม่ดับเลยนะครับมาทางได้เงาจากโกเกสสวนกลับมาได้ก็มาโกเกสสวนกลับไปชาร์จมันนะครับตุ้งปังโอ้เมื่อแรกก็ดูเดือดแล้วนะครับผมและผมบอกเลยนะครับว่าต่อไปจะยื้อกันยาวๆครับเพราะว่ามันเหลือแต่ตัวสกิลหมู่แล้วครับผมและ2ตัวนี้ก็อึดมากๆทั้งเจนอสโกเกสสึกายหินและเจนอสโกเกสสึของคุณลุงน่าจะแลกกันสกิลหมู่ไปยาวๆอีก 2-3-4 เทิร์นครับผมบิวชิวๆครับเจนอสของคุณลุงโดนไฟเผาต่อเนื่องแต่งให้ร้อยแล้วนะครับผมโอเคเหลือโกเกสึตัวเดียวน่าจะซักกันไปอีกเทิร์นถึง2เทิร์นครับผมโอเคครับระเบิดปืนจากกลเจนอสกายหงิดน่าจะปิดงานได้ในรอบนี้หรือเปล่าโอเคปิดฉาก5เทิร์นเลยนะครับถึงจะปิดงานได้และเสียกำลังรบไปถึง4ตัวถ้าเป็นแบบนี้ในสงครามกิลด์รอบที่3ยังไงผมก็โดนรุมตีแตกอีกรอบแน่นอนรอบแรกเขาก็จะเอาเจนอส V2 มายิงพวกตัวบางทีมผมอย่างยุงร่าง2แล้วก็โบรอสให้แตกจากนั้นรอบ2เขาก็จะเอาพวกตัวสกิลเดี่ยวแรงๆอย่างยุงแล้วก็โบรอสมารุมตีตัวที่เหลืออยู่ของผมเพราะงั้นวันนี้เราจะมาทำให้ทีมหลักของเรา PVP เก่งให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับเพื่อเพิ่มโอกาสในการปกป้องโรงงานเอาไว้พลังของกายหงิดมี32ล้านยังเกือบแพ้ให้กับคุณลุงที่มีพลังน้อยกว่าถึง10ล้านเพราะว่าหลังจากที่เจนอส V2 เข้าเนี่ยสปีดมันมีผลอย่างมากครับผมใครเปิดก่อนก็จะได้เปรียบอย่างมหาศาลเพราะงั้นสิ่งที่เราจะทำในวันนี้ก็คืออัพสปีดแบบจัดหนักจัดเต็มไม่ให้มีใครตามทันแม้ว่าพลังรวมเราจะลดแต่ทีมของเราเก่งขึ้นอย่างมากๆแน่นอนครับเดี๋ยวเราไปเตรียมตัวกันเลยครับพอเตรียมตัวเสร็จเราจะมาซัดกับคุณลุงใหม่อีกรอบหนึ่งเพื่อให้เพื่อนๆได้เห็นถึงความต่างนะครับแต่ก่อนอื่นผมจะเอาโบรอสออกจากทีมหลักนะครับเพราะโบรอสมันบางและก็ตายไวมากๆถึงจะมีบัฟไม่ย่อท้อจากศูนย์ย่อยกิลมันก็แก้ทางได้อย่างง่ายดายครับผมแค่เอาฟินิกซ์แมนมายืนหน้าโบรอสทีมของผมก็จะเสียลูกไฟไปฟรีๆกับการเตะฟินิกซ์แมนแต่ยุงเนี่ยยังมีประโยชน์ครับผมเพราะว่าเทิร์น2มันจะออกไปไล่โจมตีแบบโหดจัดๆตอนนี้พลังรวมของเราอยู่ที่33ล้าน3แสนนะครับพอเราอัปเกรดทีมของเราให้โหดขึ้นพลังจะเหลือเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูกันครับก่อนอื่นตอนนี้การโร่ของผมก็เถื่อนจัดเลยนะครับพลัง7ล้าน2แสนแต่สปีดมีอยู่แค่398ถึงจะตีแรงแค่ไหนถ้าไม่ได้ตีมันก็เท่านั้นครับผมพลังเยอะก็ไร้ค่าถ้าเกิดเราไม่ได้ทำอะไรเลยอุปกรณ์ของการโร่ผมคือแบบสุดจัดเลยนะครับบวกโจมตีเป็นเปอร์เซ็นต์6ดาวทุกชิ้นโคตรของโคตรเถื่อนวันนี้ผมก็จะมาถอด2ชิ้นนะครับนั่นก็คือรองเท้ากับเครื่องประดับถอดไปเลยครับรองเท้าที่บวกโจมตีสปีดกับเครื่องประดับที่บวกโจมตีสปีดไปแทนใส่สปีด2ช่องไปเลยแล้วก็อัปเกรดให้สุดเอาให้เลเวล110เหมือนเดิม
โอเคเลเวล110แล้วครับไปต่อกันที่สปีดความเร็วเอาให้เร็วทะลุนรกจัดไปเลยครับผม6 ดาวนี่ฮะเพื่อนๆเห็นไหมครับเวลาเราอัพสปีดเนี่ยพลังจะบวกน้อยมากๆดูดิ 3,000 แต่ความเก่งมันอยู่ที่สปีดครับผมเราอย่าไปโฟกัสกับพลังจนมากเกินไปเราต้องให้ความสำคัญกับสปีดด้วยครับแล้วผมก็จะจัดเต็มให้ได้มากที่สุดนะครับจะปั้นทีมหลักให้โหดที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้เพื่อเพิ่มโอกาสในการปกป้องโรงงานในสงครามกิลด์ครั้งที่3ของเรานะครับผมไม่รู้จะชนะได้ไหมแต่ก็จะลุยเต็มที่เฮ้ยได้แค่5 ดาวไม่เป็นไรครับผมย่อยรองเท้าที่บวกแอคแท็กไปเลยครับขึ้น6 ดาวเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับอุปกรณ์ความเร็วทั้ง2ชิ้นจากเซตมาเฟียพลังการโร่ของเราลดลงมาเหลือ6,700,000แค่ตัวเดียวลดไปถึง500,000เลยนะครับสำหรับพลังรบของการโร่แต่สปีดทะยานขึ้นมาเป็น616การโร่เราในตอนนี้เก่งกว่าตอนพลัง7,200,000แน่นอนตัวต่อไปที่เราต้องไปดัดแปลงให้โหดยิ่งขึ้นนั่นก็คือเจนอต V2 ครับผมเถื่อนสุดในเมตาณตอนนี้ละตอนนี้เจนอตผมพลังอยู่ที่6 ล้านไอเทมจะใส่เป็นสปีด1ชิ้นเลือด1ชิ้นแล้วก็อัตราคริติคอล1ชิ้นกับดาเมจคริติคอลอีก1ชิ้นสำหรับเจนอตผมจะแก้กางเกงกับเครื่องประดับแต่เสื้อผมจะไม่แก้นะครับเพราะว่าอัตราคริติคอลเนี่ยสำคัญมากๆผมไม่ควรให้เจนอตของผมมีอัตราคริติคอลต่ำกว่า 94% ถ้าถามว่าทำไมอัตราคริติคอลถึงสำคัญเพราะว่าตัวที่โคตรอึดโดยพาสซีฟอย่างโกเคสึที่มันจะอึดมากๆเพราะมันต้านทานดาเมจได้ทุกอย่างแต่จะไม่อึดเวลาที่โดนคริติคอลรวมถึงยุงร่าง2ด้วย2ตัวนี้จะโดนดาเมจคริติคอลแรงเป็นพิเศษเพราะงั้นผมก็จะรักษาอัตราคริติคอลไว้ที่ 94% นะครับตอนนี้เจนอตเลือดของผมอยู่ที่6,100,000เอากางเกงออกดาเมจคริติคอลก็จะหายไป 30% แต่ไม่เป็นไรครับสปีดสำคัญกว่าเยอะเอาเครื่องประดับออกเลือดก็จะหายไปอีก 30% ย่อยไปเลยครับผมจัดเลยอุปกรณ์เลือดความเร็วจงมาสถิตอยู่ที่เจนอต V2 ของกายิดเลือดกับความเร็วเครื่องประดับด้วยอยู่ไหนโอเคสวยงามครับทำการตีโบกให้เลเวล110ทั้ง2ชิ้นเลยเรียบร้อยครับต่อไปก็อัพดาวให้ขึ้น6 ดาวทุกชิ้นเหมือนเพื่อนเรียบร้อยครับผมตอนนี้พลังเจนอตของเราลดลงมาอยู่ที่ 5,580,000 ลดลงมาเกือบ 500,000 แต่โหดขึ้นอย่างแน่นอนครับความเร็วขึ้นมาเป็น797โอ้โหเร็วแรงทะลุนรกเลยนะครับผมเลือดลดลงมาอยู่ที่ 5,600,000 ระเบิดปืนจากกลของเจนอต V2 เราจะเบาลงแต่ไม่ใช่ปัญหานะครับถึงมันจะเบาลงมันก็แรงอยู่ดีครับแรงพอที่จะทำให้การโร่อีกฝั่งติดไม่ย่อท้อและโบรอลงไปนอนจูบดินคู่กับยุงร่าง2ต่อไปยุงร่าง2ครับผมว่าผมควรใส่ความเร็วอีกชิ้นหนึ่งตอนนี้เราจะเน้น PVP อย่างเดียวแล้วครับเอาทีมหลักของเราให้เถื่อนที่สุดมีโซ่ตรวนนักโทษที่มีแสงวิบวับวิบวับบวกโจมตีความเร็วโอ้โหได้แม่นยำเพื่อตรงเครื่องประดับก็มีแว่นวิบวับวิบวับบวกเลือดเป็น%ได้อยู่ครับใส่เลยรองเท้าอันเดิมย่อยอันเก่าทิ้งเลยครับปั๊บยัดเลเวลให้เท่ากับเพื่อนเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือแสงวิบวับแวววาว6 ดาวเรียบร้อยครับยุงของเราพลังก็ลดลงมาอยู่ที่ 5,250,000 แต่ความเร็วพุ่งไปที่620เดี๋ยวผมขอแก้รองเท้าของการโร่นิดนึงนะครับพอดีว่ามีรองเท้าที่ดีกว่านั่นก็คือรองเท้านักโทษนะครับบวกแม่นยำมา 5.5% ถึงแม่นยำจะไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่แต่เพื่อเพิ่มโอกาสชนะขึ้นมา 0.001% ผมก็จะทำนะครับผมเอาคืนได้ไหมไม่รู้แต่ขอให้เราได้ทำเต็มที่ครับโอเคเรียบร้อยแล้วครับเราจะเพิ่มสปีดให้แค่3ขุนพลหลักของเราพอนะครับเพราะว่าพอเกโรที่เราใช้เนี่ยจะมีลูกไฟใช้แค่6ลูกไฟเพราะงั้นก็ทำสปีดแค่3ตัวพอเจนอตผมเนี่ยตอนนี้เร็วแรงทะลุนรกเลยนะครับสปีดเกือบ800ส่วนพลังอื่นๆเราไม่สามารถอัพได้แล้วครับเพราะว่าผมอัพทุกอย่างที่มันจะอัพได้ในตอนนี้ให้กับตัวดาเมจหลักของผมเท่าที่จะทำได้ในตอนนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเลเวลตันที่110ดาวม่วงตันที่4ดาวม่วงอุปกรณ์เลเวลตัน6 ดาวทุกชิ้นการ์ดบัฟ6 ดาวทุกชิ้นออฟรองก็อัพจนตันหมดแล้วนะครับมีการบัฟระดับ S ที่ขาดแค่นิดนึงการพิเศษก็อัพหมดแล้วตาเฉพาะก็ล่อไป6 ดาวตันพลังรบรวมของเราก็ลดลงไปอยู่ที่32,200,000ครับผมลดไป1 ล้านนิดแต่ทีมของเราโหดขึ้นแบบโคตรแต่เรายังทำได้มากกว่านี้อีกนิดนึงผมรู้สึกว่าเกโรของผมมันบางไปหน่อยผมก็จะยืมของกระบองเหล็กเฉพาะกิจนะครับให้เกโรต่อเลยครับผม
แต่สูตรสุดเท่อันเก่าครับการตีธรรมดาของเกโรใช้งานได้ในทีมหลักของผมนะครับจะได้ส่งทีมเราไปไล่โจมตีแบบโหดจัดของงั้นก็จะทำให้เกโรยืนให้ได้นานที่สุดนะครับจัดไปเลย6 ดาวเอาไปเลยเกโรโอเคพร้อมแล้วในอารีนาทีมหลักของเราอยู่ที่28 ล้านนะครับผมโอ้โหตอนแรกเท่าไหร่ครับประมาณ32 ล้านใช่ปะลดลงมา3 ล้านจากการเพิ่มสปีดและเอาโบรอสออกเปลี่ยนเป็นฟินิกซ์แมนแม้ว่าพลังเราจะลดลงแต่ทีมของเราโหดขึ้นแน่นอนครับมาดูกันแบบสดๆเลยครับเริ่มตีคุณลุงรอบที่2ไปพร้อมๆกันหลังจากที่เราอัปเกรดทีมของเราให้ PVP โหดแบบจัดแล้วกำลังเข้าสู่โลกเข้านานจังโลกไหนครับเนี่ยเข้าสู่โลกนะครับโอ้โหมีสปอยชนะการประลองเด้งมาสปอยด้วยครับผมรอบนี้ที่ผมกำลังเปิดก่อนไปด้วยระเบิดปืนจากคนเจนอตปี2ยิงมาแล้วครับผมเพิ่มสปีดมาแล้วระเบิดปืนจากคนปังที่6 ล้านดาเมจลดไปถึง3 ตัวนะครับยุงร่าง2ไม่ตายเพราะติดไม่ยอดขอยุงร่าง2เองจุดโดนทุกตาใส่โกเอสึปังครึ่งหลอดไหมครึ่งหลอดครับผมปล่อยมาจากการโร่ซ้ำไปต่อปุกปักปังยุงร่าง2เหลือนิดนึงยังไม่ตายระเบิดปืนจากกลสวนกลับมาครับผมยิงมันเลยเปรี้ยง23 ล้านดาเมจการโร่เขกกลับไปโอ้โหขนาดของโจมตีออก2 ชิ้นก็ยังเขกหัวเกือบแบกดีครับสำหรับการโร่กระดิ่งและโจมตีตามเขาสวนกลับมาใส่การโร่กระดิ่งปังโอ้6 ล้าน7 แสนทีเดียวการโร่ผมแตกเลยทีมผมการยิงแก้แค้นในการโร่หน่อยผมไฟเผามาต่อครับผมหมัดโกเอสึไม่มีอะไรเป็นบาทาและเงาแทนกิโลทีมดาไปส่งยุงไปจิกต่อฟินิแมนตื่นขึ้นมาจิกธรรมดาใส่ยุงรัก2บาทาไรเงาเข้าสู่เทิร์นที่2บอกล้านเลยครับผมระเบิดปืนจากโกรอบที่2ปิดงานไม่ยื้อถึง5 เทิร์นแน่นอนครับดูจากเลยฝั่งแล้วปังปิดไหมเหลือนิดนึงยุงเข้าไปแล้วโจมตีวับปังปิดงานตามคาดครับผมเป็นยังไงต่างมากเลยนะครับ2 เทิร์นจบแถมเลือดผมยังเต็มหลอดแต่เสียการโร่ไป1 ตัวเพราะงั้นผมจะต้องปรับทีมหลักนิดนึงครับผมว่าผมควรเอาตัวดาเมจมายืนหน้าขึ้นมาเลยกาโร่ขึ้นมาเลยยุงร่าง2ส่วนโกเกสึก็ต้องขึ้นมาเพื่อแจกพาสซีฟให้กับกาโร่และยุงร่าง2คือยุงร่าง2อันนี้บัฟไม่ย่อท้อไงถึงเจนอสผมจะยิงจนยุงตายได้แต่มันมีโอกาส 50% ที่จะติดบัฟอมตะไม่ย่อท้อทำให้สวนกลับมาโจมตีแนวหลังของผมได้แต่ถ้าเกิดผมจัดทีมแบบนี้ผมคิดว่าจะหลบยุงร่าง2กับฟินิกซ์แมนได้ส่วนโบรอสคิดว่าน่าจะไม่ได้เตะแถวหน้าของผมเพราะมาถึงเจนอสจะระเบิดปืนจักรกลเก็บโบรอสที่ไม่มีบัฟไม่ย่อท้อให้มาลองใหม่ครับเปลี่ยนโพซิชันนิดนึงผมคิดว่าเจ๋งขึ้นอีกระดับหนึ่งมากำลังเข้าสู่โลกมาแล้วครับผมรอบนี้แถวหน้าของเราปลอดภัยแน่นอนเพราะโบร้อนอ่ะไม่ทันได้เตะหรอกโดนระเบิดปืนจากกลยิงเก็บไปก่อนเลยครับผมตัวนี้บัฟไม่ย่อท้อแตกแน่นอนส่วนยุงติดไม่ย่อท้ออีกแล้วไม่มีปัญหาครับเพราะว่าแถวหลังเรา3 ตัวอึดมากๆไปปล่อยมันต่อปุกปักปังยุงร่าง2ยังไม่ตายเหมือนเดิมนะครับอึดจริงๆระเบิดปืนจากกลสวนมาเลยครับคุณลุงมาเลย19 ล้านดาเมจการโร่เคกลับไปถูกโดนที่ตาของยุงรุงสวนกลับมาป้าเจน้อยบอกยังไหวแล้วการโร่เคกลับไปหล่นที่100 ยุงร่าง2นะครับแล้วก็หงลูกไฟเผาแถวหลังของกายอิดตีชิง4 ล้าน 5 แสนมาทาไรเงามาต่อกายอิดเคกลับไปโอ้รอบนี้โกเกสึลงไปนอนแดนตั้งแต่เทิร์นแรกเลยนะครับจิกไปครับเหลือตัวเดียวแล้วแต่ไม่น่าจะวันเทิร์นคิวเก็บงานได้เลยเจน้อยลูกรักของกายอิดระเบิดมันจะก้อนยิงไปยังไล่ดูเลือดต่อเพื่อความเท่ติชิงดีขึ้นเยอะเลยครับไม่มีตัวไหนตายแถมเลือดยังคงเต็มอยู่เหมือนเดิมเป็นยังไงครับเพื่อนๆทุกคนแม้ว่าพลังเราจะลดลงเป็นล้านแต่ว่าเราโหดขึ้นเยอะเลยนะครับสปีดเนี่ยสำคัญมากๆตอนพลังเยอะๆเนี่ยพลังมากกว่าเขา10 ล้านเลยนะครับสู้ไปทียังเกือบแพ้และเสียกำลังรบไปเยอะมากๆแต่พอเราลดพลังรบรวมลดโจมตีหันมาเพิ่มสปีดเราโหดขึ้นเยอะมากๆสามารถสู้กับทีมที่เราเกือบแพ้โดยที่ไม่เสียใครไปเลยเลือดรวมก็ไม่กระดิกด้วยโอเคครับเพื่อที่เราจะได้อยู่ศูนย์ย่อยกิลด์ที่ปกป้องโรงงานเราจะต้องจัดพลังรบรวมของเราให้อยู่ที่อันดับที่5ของกิลด์นะครับซึ่งผมต้องปรับพลังจาก31 ล้านให้เป็น13 ล้านเพราะว่าพลัง13 ล้านจะทำให้ผมอยู่อันดับที่5ของกิลด์ก็จะได้ปกป้องโรงงานตามที่วางแผนเอาไว้ปึ๊บใส่ตัวไก่ไปเลยครับโอเค13 ล้านแล้วแค่นี้ผมก็จะได้อยู่ในโพสิชันที่สามารถปกป้องโรงงานกิลด์เอาไว้ได้แต่จะปกป้องได้ไหมเดี๋ยวเราต้องมาดูกันครับผมสงครามกิลด์ในรอบที่3กิลด์หงิดจะสามารถชนะได้หรือไม่ยังไม่มีใครรู้แต่การันตีว่ามันอย่างแน่นอนเพราะว่าเราจัดเต็มมากๆแล้วเจอกันใหม่ในคลิปสงครามกิลด์ครั้งต่อไปครับผมเจอกัน